จอยโคเบผมขับโคเบ120รุ่น5สเปคของโคเบ120รุ่น5ก็เลยห่างละ6ตัวแค่นี้ห่างละตัวเป็นแท็ก70 เส้นเป็นเครื่อง4 สูบเทอร์โบเป็นเครื่อง4 ดีครับวันนี้มารีวิวหลอกหน้าพี่น้องก็เป็นออกแดงๆพี่น้องครับก็ไพ่วันนี้มาวิ่งงานแดดงานเมาพี่น้องวิ่งอยู่แถวบ้านนอกเข้าเลยน้ำหมู่บ้านวันนี้มางานเมาตีไว้ประมาณ80 เที่ยวพี่น้องวิ่งใกล้อยู่วิ่งอยู่4 ขั้นพี่น้องเขานาคนหรอกพวกไปมีงานพี่น้องมีบางๆก็คือช่วงเดือนกุมภาเดือนมกราคมกุมภามีหน้าใกล้ถึงเขาฤดูฝนแล้วเดือนพฤษภาแล้วพี่น้องฝนก็จะเริ่มช่วงวันมาฝนจะตกดีพี่น้องงานแดดงานน้อยพี่น้องด้านข้างแล้วผมใส่เต็มกล้องเลยครับงานเมากับแบบนี้แล้วครับเอามาใส่หลายพอได้ไล่พอได้ค่าแบบหน้าคณะเจอพี่น้อง50 เส้นดินกับพวกไฟมีพี่น้องดินกับเกียร์เขาก็ได้จำน้อยนาคนกับนาบัวยากไปซื้อน้ำปืนพี่น้องครับใส่เต็มกล่องเลยพี่น้องอันนี้ก็ซีดี500เหลือเพื่อพี่น้องเหลือเพื่อก็จะได้มาหลอกกันน้ำเขามาถึงพี่น้องน้ำเอาน้ำยากของตายแรงไม่ได้คัดลงอีกหน้าข้างๆกันทีคัดแล้วปืนมาหลอกขั้นที่ผมตักไปว่าง
2 เมตร 20ยาว3 เมตร 8สูงกระป๋องวันนี้คงจะบ่เสร็จดอกพี่น้องเป็น2 วันตีไว้ประมาณ80 เที่ยวพี่น้องนิดหน่อยกันอึดรอบได้ไปซื้อน้ำบ่อที่เขามีเขาซื้อไปผมก็มีบ่อหน้าฝนอะไรเงี้ยพวกที่เขาจับในอยู่หน้าฝนกันเขาไปซื้อโน่นใส่เต็มกล่องเลยพี่น้องปลาพวง2 เมตร เต็มเลยรถท้ายนี้ก็ได้ข้าเจ้าสีมาบ่ล่ะเพราะยันหลานสิบ่มาอยู่สิเราเรียนได้เที่ยวนึงแล้วเราสิมาอยู่รับแกดินไปแล้วแล้วอันมาตะปายางกันบ่มาแล้วได้เที่ยวนึงแล้วได้เที่ยวนึงแล้วจะกลับมาครับพ่อก็ได้สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ